เนื้อสดลวกแบบสะดุ้งลวกสะดุ้งเนื้อฉ่ำๆเลยนะดูมินิลูกชิ้นมินิบูเลตทำเองปั้นเองเลยนะจ๊ะเด้ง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 มาจ้าแซ่บๆสู้ดูสิค่ะอะไรอุ้ยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกจ้าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อมินิลูกชิ้นสวัสดีจ้าแมวบองปอนกรุบๆเนี่ยเย็นออสนกสุขสบายเนาะจ้าสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนสุขสบายดีกันทุกคนนะคะช่วงสาวตาปลาชิมมาแล้ววันนี้สาวตาปลากินว้ายตะเกียบลวก วันนี้สาวตาพาชิมผักแซ่บก๋วยเตี๋ยวน้ำตกจ้าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อเด้อจ้าเด้อผู้ใดบ่กินเนื้อก็ขออภัยด้วยนะคะก็ขออภัยสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อนะจ๊ะกับมินิลูกชิ้นด้วยจ้าดูมินิลูกชิ้นหมูด้วยทำเองนะจ๊ะทำเองนะจ๊ะ Bonjour à tous aujourd'hui je mange la soupe de vermicelles de riz au bœuf voilà อุ้ยเอาละค่ะก่อนจะแซ่บไปชมกับสาวตานะคะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตความแซ่บของสาวในแบบสาวตาด้วยจ้ะเด้อที่สำคัญเป็นกำลังใจกดติดตามช่องให้น้อยๆช่องน้อยๆของสาวตานั่นเลยจ้ามาจ้าแซ่บๆสวบปรุงรสกันเลยทีนี้ยังไม่ได้ปรุงนะสาวตาเติมแค่น้ำตาลกับพริกป่นเดี๋ยวจะเติมพริกป่นเพิ่มอีกเลยจ้ะไปจ้ะปรุงรสกันเลยจัดเลยจ้าน้ำส้มก่อนเลยสาวตาชอบเปรี้ยวน้ำวินเนกโอพิมังvoilàวินเนกน้ำส้มจัดไปจ้าพริกป่นอีกหน่อยนึงเนาะพิมังกรีอักเชว้าวเผ็ดแซ่บๆเลยสำหรับน้ำปลาด้วยจ้าซอสเดอะพัวซองน้ำตาลใส่ไปแล้วนี่จ้าเอาเลยจ้าทีนี้ก็ผสมผสานกันเลยเมลองเด็ดมากดูว้าวเชิญแซ่บจ้ามาเด้อวู้หิวมากไปธุระมาจ้ะเนื้อสดลวกแบบสะดุ้งลวกสะดุ้งเนื้อฉ่ำๆเลยนะเด็ดมากเวอร์มิเซลเลอรี่เส้นหมี่เหนียวนุ่มกะปิก็มีเด้อปาเต้เดคอเวตจิ้มกับบักเพชรนี่ avec piment vert comme ça ว้าวผักสลัดเขียวก็มีจ้ะเหมือนเคย
ใบยอดไชเท้าจิ้มกับกะปิมาจ้ามาเด็ดเวอร์มินิลูกชิ้นทำเองนี่จ้า ทำเองกินเองหมดเลยจ้ะไปซื้อก็แพงอีกอย่างร้านเอเชียไกลมากๆเลยจ้ากัดพริกคำโอ๊ะเด็ดเวอร์ใส่ไปลูกชิ้นมินิลูกชิ้นมินิบูเลตทำเองปั้นเองเลยนะจ๊ะเด้งเด็ดเวอร์น้ำซุปเนื้อสดลวกแบบว่าสะดุ้งผ่านน้ำร้อนเลย1 วินาทีเสียดายนะจ๊ะไม่มีโหระพาC'est dommage, il n'y a pas de basilic taille avec. Ressemble bien. Đây nhắn cái miếng khảo này cha.เพื่อนๆจ๋ามาเด้อจ้ามาสดแซ่บสดเพื่อปะนะสดน้ำกรุบๆมีแห้งหลายเด้อจ้าอากาศหนาวๆนี่เนาะเบิดคำสิว้าวคือเก่าแซ่บใส่20 กว่าลูกเด้อดิลูกชิ้นน้อยๆเนี่ยจิ้มจัดfeuille de navet rond de John feuille navet rond cru j'adore
เฟิร์สคำสิว่าแซ่บอีหลีจ้ะโอ้หล่ะข้าวบงพริกไม่เผ็ดเลยนะชอบจังจิ้มเยอะเดี๋ยวจะเค็มหมด3 เม็ดพริกอร่อยดีอิ่มนะจ้าเบิ้งเหลือแต่น้ำลดชิ้นหน่อยเจ็บไรเอาละจ้ะค่ะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขกันทุกบ้านนะจ๊ะแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเฮงๆมันๆตลอดปีและก็ตลอดไปด้วยจ้าสวัสดีจ้าแมวบองโอน